สวยมากเลยสวยไหมมุดถ้ำด้วยเราได้มุดถ้ำนู่นนะต้นนู่นนะต้นนู่นนะอะไรเนี่ยเขาควายเขาควายเขาควายต้นอะไรเขาที่ดางเขาควายเขาเรียกบอลเริ่มมันก็ใหญ่บอลเริ่มเพิ่มใหญ่หินงอกหินย้อยหน้าน้ำนี่น้ำมันหยดลงมาเห็นไหมหนูเนี่ยโน่นน้ำมันหยดลงมาเนี่ยโอ้ยน้ำหยดเลยเปียกแล้วมั้งปากเขาจะได้กินน้ำพริกไม่น้ำฝนเลยดอกบัวว่าอันนี้ดอกบัวอันนั้นเหมือนดอกบัวเลยขาดอกบัวโอ้ยนี่เอ็มน้ำตกไหลแล้วน่ะนี่น้ำตกลูกน้ำตกกายจ่าน้ำตกเลยฝั่งนี้ครับน้ำตกเห็นยังถึงแล้วน้ำตกที่โคซูไทยเล็กๆกันเนี่ยสองเนี่ยนะตกทางนี้ทีละหยดร้านเรียนอยู่อันนี้ลูกสูงอันนี้หลานเนี่ยน้ำตกแล้วเนาะมีตัวดับตัวน้ำตกอ่ะนี่แหละน้ำตกมันก็สูงนะเนาะมันหลังลูกหลานนี่โอ้น่ะเอ็มน่ะมันไหลลงมาเลยน่ะโอ้นี่ฮะเอามาอาบน้ำไหมใส่ลงไหมเอาเห็นน้ำไหมเป็นละอองเลยเวลาเจอแสงแดดต้องเป็นสายลุ้งนะมีแสงนะเนี่ยหันไปเป็นสีแสงเนี่ยพระอาทิตย์ก็แสงจะเป็นสีครับมั้งเห็นแล้วพายเลยนะพายด้วย